เฮ้ยมึงย้ายที่กันเหรออืมแล้วมึงอยากให้มันนั่งที่มึงปะไม่อ้าวแล้วทำไมไม่ไปทวงที่อื่นล่ะก็เพราะมันรักกันน่ะดิชอบกันซะด้วยให้กูทำยังไงวะกูมันก็แค่คนลองแค่ขอฉันเป็นเพียงพระเอกจำลองเป็นเพียงแค่พระรองที่เธอมองไม่เห็นยินดีแล้วไม่ท้อรับบทที่ฉันเป็น